ไม่มีเชอรี่ V27 นะครับแต่จะเป็นไอคา V27 แทนเพราะว่านี่คือคันต่อไปครับที่จะเข้ามาทำการตลาดทรงสไตล์บ็อกซี่ก็จริงแต่เรื่องราวนั้นเกิดขึ้นมาค่อนข้างเยอะมากนะครับเราเห็น V23 ของทางเชอรี่แล้วก่อนหน้านั้นทางเชอรี่เองก็ได้เชิญสื่อของประเทศไทยร่วมถึงทีมพวกเราด้วยนะฮะไปที่งานปักกิ่งออโต้โชว์เพื่อที่จะไปยนต์โฉมคันนี้แล้วก็บอกว่าคันนี้จะมาเข้าทำการตลาดในประเทศไทยณตอนนั้นพวกเราก็จะเรียกกันว่าเชอรี่ V27 เชอรี่ V27 อะไรก็ตามนะครับแต่วันนี้ครับไฟนอลเป็นที่เรียบร้อยตกลงกันแล้วว่าคืออะไรและคันนี้ที่เรายืนอยู่ด้วยนะครับนี่คือไอคา V27 นะครับชื่อเรียกไอคา V27 ไอคาเป็นแบรนด์ในเครือของเชอรี่ครับคุณผู้ชมถ้าหากว่าอยู่ที่ประเทศจีนครับเขาก็เรียกไอคาสะกดแบบตรงๆเลย ICAR นะฮะแต่ถ้าหากว่าออกมาทำการตลาดนอกประเทศจีนหรือว่าตลาด global โดยเฉพาะพวงมาลัยขวานี่เป็นครั้งแรกของโลกด้วยนะครับที่มาที่ประเทศไทยแต่เขาจะสะกดตัวชื่อแบรนด์ด้วยคำว่า ICA แล้วก็เติม U เข้าไปแล้วก็ตามด้วย R นะฮะแต่ชื่ออ่านเขาก็คงเป็นไอคาเหมือนเดิมมันติดปัญหาแค่เรื่องเกี่ยวกับเทรดมาร์กหรือว่าเครื่องหมายการค้าดังนั้นคันนี้ครับจะมาทำการตลาดแยกแล้วเขาจะแบ่งแยกกันด้วยนะว่าถ้าใครจะขายไอคาเนี่ยจะต้องสร้างโชว์รูมขึ้นมาแต่ว่าเขาจะให้สิทธิ์ของผู้จำหน่ายเชอรี่ในปัจจุบันก่อนทำความเข้าใจอย่างนี้ณปัจจุบันใครที่เป็นดีลเลอร์ของเชอรี่เขาจะขาย V23แล้วเขาก็ยังคงขาย V23 ต่อแต่เขาจะไม่สามารถขายไอคาได้ถ้าหากว่าเขาไม่ได้รับการอนุมัติเพื่อที่จะให้ขายแบรนด์ไอคาเพราะว่าถ้าใครจะขายแบรนด์ไอคาคุณจะต้องสร้างโชว์รูมเพิ่มเติมขึ้นมานะครับดังนั้นสรุปณปัจจุบันศูนย์ไหนจะได้ขายณปัจจุบันตอนนี้เชอรี่มีอยู่ประมาณสัก57แห่งทั่วประเทศแต่ว่าจะผ่านการอนุมัติให้ขายไอคาได้เนี่ยประมาณอยู่ที่20เท่านั้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องราวที่บอกให้เกี่ยวกับเรื่องของแบรนดิ้งให้ได้ฟังนะครับสรุปต่อไปเนี่ยถ้ารุ่นต่อไปมาเริ่มต้นตั้งแต่ iCar V27 แล้วก็อาจจะมีรุ่นอื่นๆในอนาคตอาจจะเป็น V25 หรืออื่นๆก็ตามนะครับเขาก็จะมาอยู่ภายใต้ร่มเงาของแบรนด์ iCar ที่จะจำหน่ายในประเทศไทยนะฮะนี่เป็นเรื่องราวของแบรนดิ้งที่ผมเล่าให้กันได้ฟังและคันนี้ครับการที่นำมาขายในประเทศไทยสำหรับ V27 หรือว่า V27 เขาจะมาพร้อมเครื่องยนต์ REEV เท่านั้นนะครับ V23 เป็นรถยนต์ไฟฟ้าล้วน V27 จะเป็นเครื่องยนต์ REEV หรือ EREV แล้วแต่ใครจะเรียกแต่บ้านเราเนี่ยถนัดเรียกกันเรื่องของ REEV ไปแล้วนะครับหรือว่า Leaf เพราะว่าแบรนด์ที่นำเข้ามาแล้วก็มาขายในบ้านเราหน่อยก็จะเป็นฝั่ง REEV นะก็จะเป็น DePaul S05 อันนั้นเป็นคันแรกที่เข้ามามีฉางอัน K50 นะครับแต่ตัวนั้นก็เป็นรถกระบะ REEV แล้วก็อีกเจ้าหนึ่งในเครือของ Chery นี่แหละJ คู่ 6T REEV แล้วก็จะตามมาด้วยคันนี้นะครับอีก1คันนะฮะคันนี้นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ 1.5 และทำงานร่วมกับแบตเตอรี่ขนาด 34.31 กิโลวัตต์ชั่วโมงครับทำระยะทางวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนนะครับอยู่ที่150กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC และเครื่องยนต์ตรงนี้ครับรองรับน้ำมันเบนซินตั้งแต่ E10 หรือว่าตัว 95 นะครับจำง่ายๆเติม 95 สำหรับคันนี้ E20 ไม่ได้นะ 95 ฟิกซ์ไว้เลยนะครับแล้วก็ทำระยะทางรวมๆกันทั้งชาร์จแบตบวกกับน้ำมันนะครับซึ่งตัวนี้ถังน้ำมันอยู่ที่60ลิตรเนาะ60ลิตรของน้ำมันเบนซินรวมกันระยะทางได้มากกว่า 1,000 กิโลเมตรอันนี้คือเรื่องของประสิทธิภาพเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเอาเครื่องยนต์ REEV นะครับมาทำงานร่วมกับรถขนาดนี้ด้วยความที่เป็นรถไซซิ่งขนาดใหญ่ครับไอคาการดีไซน์ของเขาจะเน้นเรื่องดีไซน์เป็นหลักอันดับ1คือเรื่องดีไซน์2คือเรื่องเทคโนโลยี3คือ user centric เขามีสโลแกนของเขานะครับชื่อว่า classic never fades หมายความว่าอะไรการดีไซน์แบบที่ให้ดูยาวๆได้นะครับแม้ว่าจะเป็นคลาสสิกแต่เป็นโมเดิร์นคลาสสิกนะอันดับที่2ยัดเรื่องของเทคโนโลยีมาก็เลยบอกกล่าวเรื่องของ REEV ที่ผมเล่าให้ทุกคนฟังได้แหละแล้วก็เรื่องของ user centric คือเขาบอกว่าผู้ใช้ชอบลักษณะสไตล์ประมาณนี้นะอยากได้ทรงบ็อกซี่แหละอยากได้ทรงที่เป็นคลาสสิกแหละแต่ก็ผสมผสานความเป็นโมเดิร์นเข้าไปจึง
เอามาอยู่ในรถคันนี้มันเป็นรถขนาดใหญ่ครับคุณผู้ชมความยาวของ iCar V27 นะครับความยาวระดับประมาณ5เมตรนะครับความกว้างประมาณ 1.9 เมตรแล้วก็ความสูงประมาณ 1.8 เมตรนะครับซึ่งถือว่าเป็นรถคันค่อนข้างใหญ่เลยถ้าลองนึกสภาพดูหากคุณอยากจะได้รถไซส์ใหญ่ขนาดนี้ฐานล้อ 2.9 เมตรนะครับ 2,900 มิลลิเมตรเนี่ยมี5ที่นั่งขนของได้เยอะแล้วไซส์ใหญ่บอดี้ขนาดนี้เป็นระบบขับเคลื่อนทั้ง2ล้อนะครับแล้วก็มี 4 wheel drive ด้วยคันนี้ที่เราชมอยู่เป็นตัวท็อปสุดนะครับมาพร้อมการขับเคลื่อนแบบ 4 wheel drive มีมอเตอร์2ตัวนะครับทำงานร่วมกันมอเตอร์หลักอยู่ทางด้านหลังครับแล้วก็มีมอเตอร์หน้ามาเสริมด้วยดังนั้นครับถ้าหากว่าคุณอยากจะได้รถไซซิ่งขนาดนี้แล้วนึกสภาพดูว่าเป็นแบตเตอรี่ล้วนเอาไปทำแอคทิวิตี้ขับเข้าป่าขับขึ้นดอยอะไรบ้างบางทีระบบเครือข่ายชาร์จิ่งเน็ตเวิร์กอาจจะไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่นะฮะอยากจะขับไปกอเซโลก็อาจจะไม่มีความมั่นใจเพราะว่าจะไปเติมไฟที่ไหนดีว่าก่อนที่จะขึ้นดอยแต่คันนี้ครับคุณเติมน้ำมันเข้าไปได้ด้วยมีไฟให้ด้วยคุณสามารถปั่นไปได้เลยอันนี้เป็นสเปคคร่าวๆเนาะเดี๋ยวผมพาดูรูปลักษณ์นะครับจริงๆมันก็จะมีความคล้ายคลึงกับ V23 ของทาง Chery นั่นแหละเพราะด้วยความที่มันคือแบรนด์เดียวกันคือ iCar แต่แค่ Chery เอามาขายก่อนแค่นั้นเองและเขาจะดีไซน์เป็นแบบ Boxy Style แต่เป็น Boxy Style ที่แม้ว่าจะเป็นดีไซน์แบบคลาสสิกแต่ก็ยังคงมีความทันสมัยที่เป็นโมเดิร์นนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟหน้ากระจังหน้าที่ดูมีความเรียบด้วยแล้วโค้งด้วยจะไม่ได้เหลี่ยมจ๋ามากเกินไปแต่ยังคงมีความเหลี่ยมอยู่แต่ก็ไม่ได้แบบว่าเหลี่ยมที่แบบตะโกนจ๋าสักขนาดนั้นนะครับแล้วตัวกระจังหน้าเองครับคุณผู้ชมให้ลองดูดีคือเขาแม้ว่าจะเป็นรถบ็อกซี่สไตล์จริงๆแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะทำแบบกระจังหน้าแบบดูเพื่อดูมาแบบใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดูมีความเรียบคลีนเข้ามาผสมผสานด้วยผมมองว่าคันนี้น่ะเป็นรถที่ดีไซน์ออกมาให้ใช้งานในตัวเมืองก็ได้หรือว่าคุณอยากจะขับออกไปใช้ชีวิตข้างนอกก็ดีนะฮะในเมืองคุณก็ใช้ไปเลย150กิโลต่อการชาร์จ1ครั้งนะครับ DC รองรับด้วย100กิโลวัตต์นะฮะ AC รองรับด้วย 6.6 กิโลวัตต์ชาร์จไฟที่บ้านหรือเราจะเอาไปแคมปิ้งคันนี้ก็รองรับระบบ V2L ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ6กิโลวัตต์ซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับโอเคผมพาดูสเปคของทางล้อของเขาก่อนคันนี้เป็นรุ่นตัวท็อปสุดนะครับให้ล้อขนาด21นิ้วมานะฮะไซส์ยางที่เขาให้มาตรงนี้จะเป็น265/45 R21 แล้วก็ตัวล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กอัลลอยแล้วก็จะมีฝาครอบแอโร่อยู่ตรงนี้นะครับนี่ล้อแม็กอัลลอยที่เป็น5ก้านแบบนี้เป็นสีดำแล้วก็ติดแอโร่เข้าไปนะครับช่วงล่างด้านหน้านะครับเป็นคอยสปริงและใช้ช่วงล่างแบบแม็กเฟอร์สันสตัดส่วนช่วงล่างด้านหลังครับก็จะเป็นแบบมัลติลิงค์ที่เป็น H-arm นะครับมาให้ทั้งหมด5ลิงค์นะครับล้อ21นิ้วสวยๆเลยนะครับสีที่เราเห็นอยู่ก็จะเป็นสีแซนก็จะออกเป็นแนวสีเปลือกไข่สีทะเลทรายโซนๆนั้นมีเลือกสีนะครับก็คือสีแซนตัวนี้สีดำสีขาวแล้วก็สีเขียวนะครับตัวรถดีไซน์ออกมาเป็นแบบนี้ฮะเดี๋ยวพาดูกันเลยแบบยาวๆนะครับเป็นรถ5ที่นั่งหน้า2หลัง3แล้วก็ออกมาตัวนี้มีชายบันไดให้นะครับบันไดของเขาจะเป็นแบบฟิกซ์นะครับไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้านะฮะเผื่อคุณซื้อไปอาจจะแบบแต่งผมว่าร้านแต่งบางคนอาจจะมีแบบบันไดไฟฟ้ามาให้ก็ได้นะถอดนี้ออกแล้วก็บันไดไฟฟ้ามาเท่ๆเลยนะครับอันนี้ต้องรอดูกันแต่ให้ดูภายในนะครับผมพาดูกันก่อนคือภายในของเขาจะตกแต่งอยู่2สีคือสีน้ำตาลแล้วก็สีดำแต่คันที่เราทำการพรีวิวจะเป็นสีน้ำตาลนะครับก็เป็นสีน้ำตาลแต่กับสีดำวัสดุที่เขาตกแต่งเนี่ยก็จะมีพวกหนังแต่เป็นหนังเทียมแต่รวมๆกันนะครับ Feeling Touch ถือว่าสัมผัสดีภายในของคันนี้ใช้ลำโพงมีแบรนด์แล้วนะเป็นลำโพงแบบ Pioneer วัสดุตรงนี้ที่ผมจับก็จะเป็นแบบผ้านะครับผ้าอยู่ที่เสา A เหมือนกันอยู่ที่หลังคาเหมือนกันนะครับแดชบอร์ดพวกนี้เป็นวัสดุเป็นหนังแล้วก็มีผ้าส่วนประกอบด้วยนะครับดูรวมๆผมว่ามันดูคลีนแล้วก็ดูหรูมันดูทันสมัยนะฮะที่โดดเด่นนะคุณผู้ชมผมชี้ให้ดูก่อนนะครับความโดดเด่นของเขาเลยคือหน้าจอของเขามาพร้อมหน้าจอขนาดใหญ่นะครับขนาด 15.6 นิ้วเป็นจอ 3K ด้วยนะให้ความละเอียดชัดสูงส่วนด้านหลังนะครับพวงมาลัยก็จะมีจอให้ด้วยเช่นเดียวกันถือว่าให้มาครบเลยนะครับสำหรับตัวด้านหลังนะครับด้านหลังนี้เล็กรูมถ้าขึ้นไปก็ถือว่าเป็นห้องโดยสารที่ค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็นี่ผมขยับมาด้านนี้จะได้เห็นชัดเจนด้านหลังของตัวเบาะเองนะครับจะมีช่องใส่อุปกรณ์มีที่แขวนนะครับรับน้ำหนัก3กิโลเนี่ยใส่ของได้แล้วช่องแอร์นะครับจะแยกกัน
เขาไม่สามารถที่จะปรับลมแยกอิสระได้แต่ว่าเขาจะปรับช่องแอร์เนี่ยแยกซ้ายขวาได้นะแต่ความแรงของพัดลมอะไรเงี้ยเขาจะคุมผ่านที่บริเวณด้านหน้านะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งความโดดเด่นของเขาถ้าหากว่าเราดูภายในเนาะให้คุณดูขึ้นไปข้างบนเนาะข้างบนเนี่ยถ้าหากว่ารถบางคันส่วนใหญ่ก็จะเป็นกระจกเป็นเต็มๆแล้วอาจจะมีม่านเลยแต่ตัวนี้ครับเขาจะดีไซน์ให้มันเป็นแบบ2ส่วนนะฮะมันจะมีแกนกลางครับแกนกลางตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบทึบแล้วก็จะมีเล่นไฟแอมเบียนไลท์ที่อยู่บริเวณตรงนี้ที่ผมสัมผัสนะแล้วส่วนนี้จะเป็นผ้าส่วนนี้จะเป็นพวกผ้าสีน้ำตาลผ้าสีดำตรงนี้แล้วก็มีช่องตรงนี้ที่เขาจะใส่ไว้แล้วก็จะมีไฟแอมเบียนไลท์ออกมานะครับแล้วก็จะมีพื้นที่ตรงนี้สำหรับการติดอุปกรณ์เสริมและที่อยากให้สังเกตคือตรงนี้เป็นหลังคากระจกเป็นหลังคากระจกแบบฟิกนะ2ส่วนเลยนะฮะเนี่ย2ส่วนคือด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเอาไว้ให้แสงลงใส่หัวเรา และไม่มีม่านนะไม่มีม่านนะครับสามารถติดฟิล์มเพิ่มได้หรือใครอยากจะได้เนี่ยนี่เดี๋ยวผมทำขายเลยลักเซล่ามาแน่สำหรับ V27 i car เตรียมตัวได้เลยนะครับสู้กับความร้อนแล้วแต่ว่าใครจะชื่นชอบแต่ผมว่าอันนี้ก็จะเป็นอีกเอกลักษณ์หนึ่งนะครับเข้ามาในรถคันนี้จำได้เลยว่านี่คือ i car V27 นะครับยังคงมีตัวที่รองแขนตรงนี้มาให้นะครับใส่แก้วได้ดึงออกมาตรงนี้นะครับไอโซฟิกมีให้แล้วก็มีที่จับที่โหนนะครับทั้งตรงบริเวณตรงเสาตรงนี้นะครับเสา B ตอนที่เราจะลงแล้วก็ที่โหนบริเวณตรงส่วนนี้ด้วยเบาะก็พับ60-40ประมาณนี้ดูกันแบบเร็วๆนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยหลังซ้ายจะเป็นพื้นที่สำหรับเติมน้ำมันนะครับส่วนถ้าหากว่าชาร์จไฟเราจะอยู่ฝั่งขวาคราวนี้มาดูโซนด้านหลังหน่อยตัวนี้นะครับคันรถเดโมที่เราดูเนี่ยเขาจะมีการติดตั้งพวกยางอะไหล่เสริมเข้ามาด้วยนะครับจึงทำให้ความยาวของตัวรถจะอยู่สักประมาณ5 เมตรกับ45 เซนราวๆนี้นะครับก็จะถือว่าเอาไว้แบบเดินทางทำอะไรได้เผื่อรถยางรั่วก็ใช้ได้ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นประตูเปิดแบบตู้กับข้าวแล้วก็เปิดออกมานะก็เหมือนรถที่เป็นสไตล์บ็อกซี่ทั่วไปแล้วก็พื้นที่การเก็บสัมภาระขนาดใหญ่อันนี้เป็นกระเป๋าเดินทางไซส์กลางนะครับก็สามารถที่จะใส่ได้เต็มแล้วก็ถ้าหากว่าเราพับเบาะนะจากตรงเนี้ยถึงประมาณที่เขาพับไปเนี่ยได้ความยาวระดับประมาณ2 เมตรเลยทีเดียวนะหากว่าคุณมีที่นอนมีฟูกอะไรไปเอาติ่งไปขึ้นเขาคุณก็ใช้ตัวนี้ได้เลยเป็นการพักผ่อนนะครับส่วนนี้เองก็จะมีช่องสำหรับการเก็บของนะครับเยอะแยะมากมายลำโพงทั้งหมดของตัวนี้มี15ตัวแล้วก็บวกอีก1ที่เป็นซับวูฟเฟอร์นะครับให้เสียงค่อนข้างโอเคเลยนะครับประตูตรงนี้นะครับจะมีโชคอัพเข้ามาช่วยนะครับแล้วก็เราปิดเข้าไปแบบนี้แบบเบาๆคือถ้าหากว่าปิดไม่สนิทตัวนี้เป็นระบบซอฟต์โค้ดที่ช่วยดูดเข้าไปด้วยนะครับหรือว่าเราจะปิดแบบนี้ก็ได้นี่ไม่ต้องกระแทกแรงก็สามารถช่วยผ่อนแรงเราได้เช่นเดียวกันนะครับและจะมีโลโก้ของ i car V27 นะครับอยู่มุมล่างตรงนี้นะครับที่บอกเป็นสัญลักษณ์ไว้ด้วยนี่เห็นไหมเรื่องของ V2L นะครับต้องบอกแล้วเป็นรถอีกคันหนึ่งที่ให้ V2L มาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน6 กิโลวัตต์อันเนี้ยใช้กิจกรรมอะไรได้ต่างๆมากมายเป็นประมาณนี้สำหรับพรีวิวคร่าวๆยังไม่ได้พาดูพวกภายในเรื่องของซอฟต์แวร์แต่ก็เห็นคร่าวๆแล้วหน้าจออย่างที่บอกครับ15 นิ้วเนาะรองรับ Apple CarPlay Android Auto ตัวรถเองมาพร้อมระบบ Parking Assist ที่เป็น Auto Parking หรือว่าที่เขาเรียกว่า APA อะไรพวกนี้มาให้ด้วยเดี๋ยวผมจะไปลองดูซิว่าเป็นอย่างไรระบบตัวนั้นจะตอบสนองได้ดีแบบไหนนะครับก็ค่อยว่ากันเดี๋ยวช่วงเทสไดรฟ์ก็คงจะมีนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปลองทำการทดสอบอัตราเร่ง0 ถึง 100ด้วยแล้วดูซิว่าพละกำลังของเขาเครื่องยนต์ที่ทำงานร่วมกับ2มอเตอร์ตรงนี้ที่ทำให้เร่ง0 ถึง 100ภายใน6 วินาทีนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปกันต่อครับนี่ฮะโอเคมาสรุปผลกันสักหน่อยหลังจากที่ได้ลองทดสอบครับหลังจากที่เราไปดูคันสีแซนนะครับผมมาได้ทดสอบเทสต์ไดรฟ์ที่เป็นคันสีดำเป็นทดสอบอัตราเร่งนะฮะแล้วก็มาจบท้ายด้วยสีเขียวคันนี้นะครับเป็นการทดสอบระบบ APA หรือว่า Automatic Parking Assist นะหรือว่าเป็นระบบช่วยจอดนั่นเองสรุปในแต่ละเรื่องให้ได้ฟังกันสักนิดหน่อยนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับคันสีดำที่พวกเราไปลองทดสอบอัตราเร่งเนาะซึ่งก็เป็นระยะทางมันประมาณสัก100 เมตรนะฮะ
ก็ขับมาสักประมาณ50 เมตรแล้วเขาก็ให้ผ่อนแล้วสิ่งที่เราได้รู้คืออะไรบ้างแน่นอนเขาอยากจะให้ลองอัตราเร่งว่าเป็นอย่างไรกับรถน้ำหนัก 2.3 ตันนะฮะ2 ตันกว่าๆตัวนี้นะครับที่เป็นรถขนาด5 เมตรรัศมีวงเลี้ยวประมาณ6 เมตรนะครับแบกเครื่องยนต์ 1.5 เอาไว้ปั่นไฟแบกตัวมอเตอร์หน้าหลังเอาไว้ให้ด้วยสำหรับเป็นระบบการขับขี่อย่างที่บอกครับ IEV การขับขี่ที่เอามาหมุนล้อครับล้อขนาด21 นิ้วตัวนี้พละกำลังในการหมุนล้อนี่จะมาจากมอเตอร์เท่านั้นนี่คือข้อแตกต่างระหว่างระบบ REEV กับ Plug-in Hybrid นะครับหลายๆคนจะแยกยังไม่ออกในประเทศไทยเนาะผมบอกให้ก่อน REEV หรือว่า EREV ที่เป็น Range Extended ล้อจะหมุนได้ต้องมาจากมอเตอร์เท่านั้นใน iCar V27 หรือว่า V27 จะมีมอเตอร์ทั้งหน้าแล้วก็หลังนะครับรุ่นที่เป็นขับ4มีมอเตอร์หน้ามีมอเตอร์หลังรุ่นที่เป็นขับ2มอเตอร์ด้านหลังอย่างเดียวนะถ้า Plug-in Hybrid นะฮะมันก็จะมีทั้งเอาแบตเตอรี่แล้วก็ใช้มอเตอร์ในการหมุนและถ้าหากว่าอยากจะใช้พละกำลังสูงๆเขาจะสามารถเอาเครื่องยนต์มาหมุนตัวล้อได้อันนี้คือความแตกต่างเป็นอย่างไรอัตราเร่ง0 ถึง 100ที่เขาเคลมเอาไว้ 6.0 วินาทีตรงนี้เราไม่ได้จับเวลาและเราไม่ได้วิ่ง0 ถึง 100เราวิ่งมาถึงในระยะที่เขากำหนดเนี่ยจะใช้ระยะเวลาสั้นๆแล้วก็ความเร็วของผมที่ได้สูงสุดอยู่สักประมาณ60 ถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทำให้เห็นว่าตอนที่ชูตติ้งขึ้นไปครับผมว่าเอาไว้ใช้กรณีที่แบบเร่งแซงช่วงออกตัวหรือช่วงขึ้นเขาเราจะได้เห็นว่าพละกำลังของตัวนี้มอเตอร์ที่ขับเคลื่อนขึ้นไปเนี่ยทำให้ตัวรถตัวเนี้ยเร่งแซงได้อย่างง่ายมีแบบจังหวะหน้าเชิดอยู่ด้วยนะแล้วก็การที่ขับมามันก็จะมีบริเวณที่เป็นฝาท่อด้วยผมได้ลองซับดูนะว่าช่วงล่างเขาซับเป็นยังไงบ้างโอเคหรือเปล่าสำหรับตัวนี้ช่วงล่างของคันนี้อย่างที่บอกครับหน้า McPherson Start ช่วงหลัง Multi Link นะฮะซึ่งช่วยซับแรงได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวแล้วก็วงเลี้ยว6 เมตรก็ทำให้เราสามารถกลับรถได้อย่างง่ายแล้วก็สะดวกอีกอย่างหนึ่งครับเขามีโหมดเสริมด้วยนะคือเราสามารถเซตโหมดการขับขี่ว่าจะเป็นการขับขี่แบบออโตเรนก็มีนะมันจะเป็นแบบออฟโรดแล้วก็ออนโรดแล้วออนโรดก็มีหลายโหมดนะฮะมีเสียงจำลองด้วยออฟโรดก็มีหลายโหมดคุณเลือกได้เช่นเดียวกันคันนี้ก็ลุยน้ำได้คันนี้ลุยน้ำได้60 เซนติเมตรครับแล้วก็จะมีเวทโหมดด้วยเวทโหมดคืออะไรเวทโหมดก็คือกรณีที่บางคนคิดว่าคันนี้เอาไปลุยน้ำแล้วมันจะมีเครื่องยนต์อยู่เนี่ยมันจะมีการดูดมีอะไรเข้ามาในเครื่องยนต์ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเวทโหมดที่เราสามารถเปิดและพวกระบบระบายอากาศหรือระบบเกี่ยวกับจัดการพวกนั้นน่ะเอาง่ายๆเป็นโหมดที่เหมาะสำหรับการลุยน้ำนะครับก็เปิดได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นความรู้สึกที่เราได้เร่งละอัตราเร่งคันใหญ่ๆขนาดนี้สามารถเร่งไปได้แล้วก็พาเราผ่านอุปสรรคได้ง่ายอันนี้ผมว่าเป็นหัวใจสำคัญนะเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งตอนที่เราทดสอบการขับขี่แบบยาวๆแล้วก็อีกอันนึงครับที่เรามาลองกันก็คือมาดูซิว่าฟีเจอร์ความโดดเด่นของเขาในการทำเทคโนโลยีเข้ามานอกจาก IEV แล้วเนี่ยระบบช่วยจอดเขาเป็นอย่างไรบ้างต้องบอกก่อนว่าเวอร์ชันที่เราได้ลองนะครับเป็นรถทดสอบอยู่นะครับเป็นรถเดโมอยู่ซึ่ง Final Version เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงแต่สิ่งที่เราสามารถบอกได้1คันนี้มีระบบออโต้พาร์คหรือว่าระบบช่วยจอดนะครับโดยรูปแบบคือขับเข้าไปขนานจอดขนานทางได้ผมมีการทดสอบให้ดูคือมันจะมี Chery V23 นะฮะ2คันประกบอยู่นะครับจอดอยู่แล้วเราก็ขับคันนี้เข้าไปแล้วเราก็เปิดโหมดในการที่จะช่วยให้ค้นหาสถานที่จอดซึ่งมันอาจจะไม่ได้ค้นหาเร็วเหมือน X เผิงไม่ได้ค้นหาเร็วเหมือน Tesla ที่มาพร้อมระบบ EAP แต่รถในเลนส์นี้ครับ1 ล้านบวกนิดหน่อยเนี่ยเรารอดูว่าเป็นยังไงกับสิ่งที่เขามีให้ค้นหาได้แล้วก็พอค้นหาปุ๊บเราเจอเราก็กดจิ้มตรงนั้นว่าเราจะจอดที่ตรงนี้แล้วก็กดเริ่มครับระบบสามารถถอยออกมานะครับจอดรถได้ถือว่าแม้ว่าจะไม่ได้เร็วมากแต่ค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับอันดับที่2ครับเป็นการทดสอบจอดแบบเข้าซองนะครับเข้าซองก็จะเลือกได้ว่าจะเอาหลังเข้าถอยหลังเข้าหรือว่าเอาหน้าเข้าได้เช่นเดียวกันนะครับก็ทำให้เห็นว่าประสิทธิภาพของระบบช่วยจอดนั้นมีให้ผมว่าจุดนี้มันดีสำหรับใครที่สมมุติขับรถใหญ่ไม่ค่อยกล้าถอยจอดสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีระบบนี้แหละมาช่วยให้คุณก็ขับรถได้ปลอดภัยมากขึ้นจอดรถได้ปลอดภัยมากขึ้นแล้วก็กล้องที่อยู่รอบคันเขาเรียกว่ากล้อง540องศานะครับคุณได้เห็นทั้งด้านหน้าด้านข้างด้านหลังเห็นหมดนะครับก็ช่วยให้ปลอดภัยนะครับส่วนระบบซอฟต์แวร์เท่าที่ผมสัมผัสเพลินๆนะมีเวลาอยู่กับเขาไม่นานถือว่าเซตอัพ UI มาดีการตอบสนองก็ถือว่าอยู่ในระดับโอเคเลยทีเดียวนะครับนี่เป็น V27 จาก iCar เป็นรถอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจครับเป็นรถยนต์พลังงานใหม่รถยนต์ NEV ดีไซน์สวยงามนะครับสมการที่เขา
ดึงออกมาว่านี่คือคาแรคเตอร์โดดเด่นของเขานะครับส่วนคันที่จะจำหน่ายในไทยอาจจะมีการปรับปรุงเล็กน้อยนะต่อไปเดี๋ยวเราค่อยว่ากันแต่ผมได้รับข้อมูลนะว่าเขาจะอาจจะตัดพวกนี้ครับบอลทูเพย์ออกหรือมีจูนนิ่งอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ซอฟต์แวร์อาจจะมีการปรับปรุงเล็กน้อยเพื่อให้มีประสิทธิภาพการตอบสนองที่ดีขึ้นยังไงก็รอดูกันแล้วก็รอลุ้นเรื่องของราคากันด้วยคาดว่าจะสักราวๆกันยาตุลาของปีนี้นะครับที่จะประกาศราคาอย่างเป็นทางการแล้วก็นี่ฮะอุปกรณ์เสริมที่เขามีให้เนี่ยที่เราเห็นและลืมบอกนิดนึงมีคนถามว่าติดมาเท่ๆหรือเปล่าเอามาโชว์เฉยๆหรือเปล่าใช้งานจริงได้ไหมคำตอบคือสามารถใช้งานจริงได้นะครับรองรับน้ำหนักกว่า200กิโลกรัมเลยทีเดียวจบกันกับสีเขียวนะตรงนี้เดี๋ยวถ้าหากว่ามีเวลาเพิ่มเติมในช่วงของมีแต่เทสไดรฟ์เราค่อยว่ากันเนาะว่าประสบการณ์การขับขี่ไกลๆเป็นอย่างไรบ้างการบริโภคน้ำมันการชาร์จเป็นอย่างไรเพราะว่าตัวนี้อย่างที่บอกครับเป็นเครื่องยนต์ IEV เราจะมีการใช้งานอย่างไรให้มันเหมาะสมนะฮะเดี๋ยวเราติดตามกันทีนึงนะครับฝากกดติดตามที่ iMode Official ของพวกเรานะครับที่ช่อง YouTube กดไปได้เลยครับตรงนี้ Subscribe ได้เลยแล้วก็ที่เพจ iMode Drive ของพวกเราด้วยนะครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ไว้เดี๋ยวพบกันครับสวัสดีครับ